สวัสดีพี่น้อง Hello, ถ้า everyone. พี่น้องมีพระคัมภีร์เราก็น้อยจากจะเชิญเปิดเซลพีรูทบทที่2 What's your name? What time? บทที่1แม่นแล้วบทที่1 If เนาะ you guys have your Bible, please turn to Ruth chapter 1, verse 1 through 9. ข้อที่1ถึงที่9ที่ก็น้อยจะอ่านสู่พี่น้องฟังหลังจากนั้นเป็นบทที่4ข้อที่13ถึง17 You want me to start first or you want to start first with me? You can go first. Okay ทำใจเนาะน้อยจะอ่านเป็นภาษาลาวซะก่อนเพิ่นว่าซะเด้หลังจากนั้นเพิ่นจะอ่านเป็นภาษาอังกฤษในภาษาลาวเพิ่นบอกว่าจังซี่ในพระคัมภีร์รูทสำหรับหน้าหันเป็น378รูทบทที่1ข้อที่1ถึงที่9ในเข้าพวกผู้ตัดสินปกครองของชาวอิสราเอลอยู่นั่นมีการอึดอยากเกิดขึ้นในประเทศจนเป็นเหตุให้ชายคนหนึ่งซื้ออามาเลกพร้อมกับนางนาโอมีผู้เป็นเมียและลูกชายทั้ง2คนมาโลนและกิริโอนหนีจากเมืองเบธเลเฮมราชจักรยูดาห์ไปอาศัยอยู่ในประเทศโมอาบพวกเขาเป็นคนอัฟทาอยู่ต่อมาอาเมเล็กก็ตายไปนางนาโอมีผู้เป็นเมียจึงใช้ชีวิตอยู่กับลูกชายทั้งสองต่อมาบุรุษลูกทั้งสองก็ได้แต่งงานกับหญิงสาวโมอาบคือนางโอปาและนางรูธเขาพากันตั้งถิ่นฐานอยู่ที่นั่นประมาณ10 ปีแล้วมาโลนกับกิริโอก็ตายไปอีกนางนาโอมีจึงใช้ชีวิตอยู่กับลูกไผ่ทั้งสองข้อที่6ขั้นต่อมานางนาโอมีก็ได้ข่าวว่าพระผู้เป็นเจ้าทรงโปรดประทานเข้าป่าอาหารแก่ชาวเมืองเบธเลเฮมอีกนางพร้อมด้วยลูกไผ่ทั้งสองจึงเตรียมตัวออกเดินทางมุ่งหน้าคืนสู่เบธเลเฮมราชจักรยูดาห์ในระหว่างเดินทางนั้นนางนาโอมีได้เว้ากับลูกไผ่ทั้งสองว่าจงพากันกลับคืนเมื่ออยู่บ้านพ่อแม่ของพวกเจ้าสาและขอให้พระผู้เป็นเจ้าทรงโปรดประทานความผาสุกให้แก่พวกเจ้าเหมือนดังที่พวกเจ้าเคยเห็นแก่แม่และแก่ผู้ที่ตายไปแล้วนั่นนอกนี้ขอให้พระผู้เป็นเจ้าทรงโปรดประทานความสงบสุขเวลาพวกเจ้ามีครอบครัวใหม่หลังจากนั้นนางนาโอมีก็กอดจูบสั่งลาลูกไผ่ทั้งสองด้วยความสงสารเขาทั้งสองจึงห้องให้อะไร Okay. Ruth chapter 1 verses 1 through 9. In the days where the judges ruled, there was a famine in the land, and a man from Bethlehem in Judah, together with his wife and 2 sons, went to live for a while in the country of Moab. The man's name was Elimelech. His wife's name was Naomi, and the names of his 2 sons were Mahlon and Chilion. They were Ephrathites from Bethlehem, Judah, and they went to Moab and lived there. Now Amalek, Naomi's husband, died, and she was left with her 2 sons. They married Moabite women, and one named Orpah and the other named Ruth. After they had lived there about 10 years, both Mahlon and Chilion also died, and Naomi was left without her 2 sons and her husband. When she heard in Moab that the Lord had come to the aid of his people by providing food for them, Naomi and her daughter-in-laws prepared to return home from there. With her 2 daughter-in-laws, she left the place where she had been living and set out on the road that would take them back to the land of Judah. Then Naomi said to her 2 daughter-in-laws, "Go back, each of you, to your mother's home. May the Lord show kindness to you as you have shown to your dead and to me. May the Lord grant that each of you will find rest in the home of another husband." Then she kissed them, and they wept aloud. โอเควันนี้บทที่4เนาะ Now, chapter 4, ข้อที่13ถึง17 verse 13 through 17.
แล้วโอบัตก็เอานางรูธมาเป็นเมียสมสู่อยู่กินด้วยกันพระผู้เป็นเจ้าทรงโปรดให้นางตั้งท้องและได้ลูกชายผู้หนึ่งผู้หญิงนั้นผู้หญิงทั้งหลายในเมืองเบธเลเฮมจึงเว้ากับนางนาโอมีว่าจงขอบพระคุณพระผู้เป็นเจ้าเถิดพอพระองค์ทรงโปรดให้เจ้ามีหลานชายผู้บวรวัตรักษาเจ้าขอให้เด็กน้อยผู้นี้มีชื่อเสียงโด่งดังในราชอาณาจักรอิสราเอลเป็นกำลังใจและเป็นผู้คุ้มครองรักษาเจ้าในเวลาเฒ่าแก่ลูกไผ่ผู้เป็นแม่ของเด็กน้อยผู้นี้หักเจ้าหลายนางสามารถบริบัติเจ้าได้ดีกว่าลูกชาย7 คนของเจ้านางนาโอมีได้เอาใจใส่เบิ่งแยงและเลี้ยงเกลือหลานชายผู้นี้เป็นอย่างดีผู้หญิงทั้งบ้านใกล้เคียงได้ตั้งชื่อให้เด็กน้อยผู้นั้นว่าโอเบดพวกเขาพากันเว้าว่าเด็กน้อยผู้นี้แม่นลูกของนาโอมีต่อมาโอเบดได้เป็นพ่อของอีซายและอีซายก็เป็นพ่อของดาวิด Okay. Ruth chapter 4, verse 13 through 17. So Boaz took Ruth, and she became his wife. Then he went to her, and the Lord enabled her to conceive, and she gave birth to a son. The woman said to Naomi, Praise be to the Lord, who this day has not left you without a kinsman redeemer. May he become famous throughout Israel. He will renew your life and sustain you in your old age. For your daughter-in-law, who loves you, and who is better to you than 7 sons, and has given him birth. Then Naomi took the child, laid him in her lap, and cared for him. The women living there said, Naomi has a son. And they named him Obed. He was the father of Jesse and the father of David. เสร็จเนาะเสร็จพี่น้องไว้ฐานเนาะเอาโอเคไว้ในสติไปฐานเปิด Father God, thank you for allowing us to be here, Lord. Thank you for allowing me to come up and speak the words from the Bible, Lord. I pray as Ty speaks, Lord, that he instills these words in these people's hearts, and they use it and they apply it to their lives, Lord. Thank you for your love, your grace, and your mercy. We are nothing without you. Thank you for everything you do. I pray in your Son, Jesus' name. Amen. Amen. หัวข้อการเทศนาในมื้อนี้ที่เขาให้หัวใจหันแมนหัวใจของแม่ Today's message is the heart of a mother. และพี่น้องนะของพระเจ้าเป็นหัวข้อหนึ่งที่ว่าเขาน้อยเกินว่ามันมีความสำคัญหลายในพระคัมภีร์บทนี้ I think this message is really important เพราะว่าเขาได้แบ่งพระคัมภีร์ตัวนี้ออกเป็น3หม่องหรือว่า3ตอน because I broke this chapter into three pieces. นั่นก็คืออาทิตย์นี้เขาได้สิเว้าเกี่ยวกับหัวใจของผู้เป็นแม่ This week I will be talking about the heart of a mother. แล้วอาทิตย์ต่อมาเขาได้สิเว้าเกี่ยวกับชีวิตของนางรูธ And next week I will be talking about Ruth. แล้วอาทิตย์ต่อไปเขาได้สิเว้าเกี่ยวกับทานโมอาบที่ว่าเป็นผู้ที่ว่าสามีของนางรูธ And the following week I will be talking about Moab. หมายความว่าใน3ทีนี้เขาสิเว้าเกี่ยวกับเรื่องของครอบครัว So the next 3 weeks I will be talking about a family. และพี่น้องของพระเจ้าเขาได้เห็นว่าพระคัมภีร์ถึงแม้ว่าสิมีแต่4บทเท่านั้นก็แล้วแต่ในพระคัมภีร์พระคัมภีร์ตัวนี้ And in Ruth there's only 4 chapters, but it means a lot. It's really important. แล้วพวกเขาแบบที่ว่าสิพากันมาใจแยกเขียนเป็นแต่ละแนวว่าความสำคัญมันเป็นยังไง So we're going to break it off into pieces so we know the importance of it. แต่ว่าก่อนสิไปถึงหันก็น้อยอยากสิมารีวิวหรือว่าเว้าคืนดีว่า2 อาทิตย์ที่ผ่านมาที่ก็น้อยได้ But บอก before we get into this chapter, we're going to talk about the things that we have been talking about for the past week. ก็น้อยได้เว้าเกี่ยวกับแบบที่ว่าชายชีวิตของชาย3 คนในพระคัมภีร์ดานีเอล We talked about 2 weeks ago. We talked about 3 men in the life of Daniel. ที่ว่าพระเจ้าได้สร้างแบบที่ว่าพระเทียมแล้วให้ชาย3 คนนี้แบบที่ว่านมัสการพระเทียมหัน Where there was this kingdom that made a huge idol and made these 3 worship it. แต่ว่าเขาปฏิเสธที่ว่าจะว่านมัสการพระ But เที they ยมหัน didn't want to worship the idol. แล้วกษัตริย์องค์นั้นแบบที่ว่าอยากให้หลาย So the king was really mad. แล้วหลังจากนั้นก็เลยแบบที่ว่าสั่งคนหันยูนชาย3 คนหันเข้าไปในกองไฟ So he threw. So the king ordered these 3 men to go into the fire. แต่ว่าพี่น้องของพระเจ้าก็สามารถช่วยชาย3 คนนั้นขึ้นมาได้ But God saved these 3 people.
แต่ว่าชาย3คนนั้นก็เจ้าบอกว่าอย่างไรสิตายหรือสิเป็นก็แล้วแต่ก็เจ้าสิตัดสินใจรับใช้พระเจ้า Those three people, they said, whether I die or I live, I still will worship our one and only หมาย God. ความว่าชีวิตของพระเจ้าหันได้มอบให้กับองค์พระผู้เป็น So เจ้าแล้ that ว means that they gave their whole life to God. มันหมายความว่าจะได้สำหรับชีวิตของพวกเขานี่ So what does that mean in our life? พวกเขาก็สามารถเป็นคนหนึ่งที่ว่าสามารถตัดสินใจแบบเขาได้ What ง่าย choices are we going to make? Are we going to make the choices that they made? ๆเพราะว่าพี่น้องรักของพระเจ้าปรารถนาอยากสิได้คนที่ว่ารับใช้พระเจ้าอย่างเต็มใจ Because God wants us to worship Him 100%. หลายคนบอกว่าไทยเอ้ยเจ้าเมืองลาวแล้วเจ้าไปเอาโลดเมีย A lot of people, when I went to Laos, a lot of people said, go and find a wife in Laos. แล้วเราสิเชื่อพระเจ้าหรือบ่เชื่อก็แล้วแต่เพิ่นว่า And it doesn't matter if she believes in God or not. แล้วถ้าว่าบ่เชื่ออนาคตของเราอาจจะเชื่อย้อนชีวิตของเจ้าเพิ่นว่าจังซี่ And they said that if you pick a person who doesn't believe in God, maybe in the future she will come to God because of the way I live my life. แล้วพี่น้องรักของพระเจ้าในเมื่อขน้อยคิดถึงคำเว้าของเขาหั่น And when I think about that, แล้วขน้อยบอกว่าใส่ขน้อยเสียได้เมียแล้วก็มาแลกเกี่ยวกับการทำใช้พระเจ้านี่ so I asked myself, did I want to sacrifice the fact that I will get a wife who don't believe in God in trade of not believing in God? แล้วขน้อยก็บอกว่าพระเจ้าสามารถใช้ขน้อยในคนข้างหน้าแต่ว่าเพิ่นสิใช้เพียงแต่เล็กๆหน่อยเท่านั้น God is going to use me, but He's going to use a little bit of me. หมายความว่าเพิ่นบ่สามารถใช้ขน้อยได้ 100% That means He can't use me 100%. เพราะว่าใจของขน้อยไปให้ผู้หญิงผู้อื่น 100% แล้ว Because I gave my heart to a woman 100%. ด้วยเหตุนี้ขน้อยจึงบอกว่าขน้อยบ่อยากคิดจังซั่นเด็ดขาด So I told myself I don't want to be in that position. เพราะว่าถ้าว่าจิตใจของเฮาเป็น2ฝ่ายแล้วหั่นนะ Because if our hearts are broken up into two parts, มันก็ยากในการรับใช้พระเจ้า it's hard to worship God. ชาย3คนนั้นก็เจ้าตัดสินใจอย่างเด็ดเดียวว่าสิรับใช้พระเจ้า Those three people that did not want to obey the idol, they believed and worshiped God. เขาบอกว่าสิตายหรือสิยังก็สิติดตาม They ผู้ said เป็น whether เจ้า I live or whether I die, I'm going to follow God. ในอาทิตย์แล้วนี่ขน้อยได้เว้าเกี่ยวกับนางอีสเตอร์ว่าซะ Last week we talked about Esther. เกี่ยวกับผู้หญิงผู้หนึงที่ว่าพ่อแม่ของเราตายหมดเลย We talked about Esther who her parents have died. แล้วเราถือเลี้ยงโดยแบบที่ว่าลุงของเรา And she was a slave. She grew up into slavery. แล้วพี่น้องของพระเจ้าลุงของเราเลี้ยงเราแต่ว่าลุงของเราแบบที่ว่าเว้าเกี่ยวกับเรื่องพระเจ้าให้เราฟัง She was also raised by her uncle that taught her about God. แต่ก็ต้องอยากให้พี่น้องได้เข้าใจว่าถึงว่าสิเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็แล้วแต่ Whether you're a female or a male, สิเป็นเด็กน้อยหรือผู้ใหญ่ก็แล้วแต่ whether you're a children or an adult, พวกเขาสามารถที่จะเลือกติดตามองค์ we พระ can เจ้าได้ choose whether we want to follow the steps of และ God. ในเมื่อนางอีสเตอร์เลือกที่จะติดตามองค์พระผู้เป็น And เจ้า when Esther chose to walk with พระ God, เจ้าออเนอร์หรือว่าให้เกียรติเล่าสูงสุดอีก God honored Esther. และนั่นก็คือให้เล่าเป็นแบบที่ว่าราชนีหรือว่าเป็นควีนของประเทศนั่น And that was to become queen of that kingdom. และพอเพียงแต่เท่านั้นพี่น้องนางของพระเจ้าก็ยังแบบที่ว่าประทานให้ผัวผู้นั้นหักเล่าเหนือกว่าผู้หญิงอื่นอีก And God blessed her with a husband that loved her very much. เพราะว่าละผัวผู้นั้นบอกว่าทั้งเบิดนี่ในแบบที่ว่าในคิงดอมหรือว่าแบบที่ว่าในดินของเฮานี่เฮาสามารถให้เจ้าครึ่งหนึงได้ Because her husband says that I can give you half of my kingdom because that's how much I love you. แต่ว่าพี่น้องทางของพระเจ้าเมื่อก่อนท่านถ้าว่าเฮามีแบบที่ว่าคิงดอมหรือว่าแบบที่ว่าราชอาณาจักรของเฮาแล้วส่วนหลายกษัตริย์ก็เจ้าสิบ่มักให้ผู้ใดเลย And back in the days during the kings and queens and stuff, they didn't like it when someone would come over and take over their kingdom. ขนาดว่าลูกชายของเขานะอยากขึ้นครองราชย์เขาก็ยังแบบฆ่าลูกชายเขาได้ Even their son who wanted to become king, they would kill their son because they didn't want their son to become king. แต่ว่าชายคนนี้หักเมียของเราหลาย But this person loved his wife, แล้วเราบอกว่าเฮาสามารถให้เจ้าได้ and he says that I can give you everything that I have. พี่น้องหักของพระเจ้าเหตุผลที่ว่าเราสามารถหักนางผู้หญิงได้ผู้หญิงผู้นี้ได้เพราะว่าผู้หญิงผู้นี้ใจของเราเต็มร้อยไปกับพระ And เจ้า the reason why he was able to love this person was because she had God in her. แล้วพี่น้องหักของพระเจ้าชีวิตของพี่น้องก็สามารถมีพระเจ้าได้เช่นเดียวกัน Our life is able to have God. แล้วเมื่อเวลาที่ว่าพี่น้องมีพระเจ้าแล้วชีวิตพี่น้องอาจจะลำบากยากเข็น And when we have God, there are going to be problems and struggles. มาชาย3คนนั้นแบบที่ว่าถือเขายุ่นแบบที่ว่าลงกองไฟหัน Those three people that we talked about, they got thrown into the แล้ว fire. พี่น้องหักของพระเจ้านางเอสเตอร์เล่าถือแบบที่ว่าพ่อแม่ตายฟ้าเลยแต่น้อยเลย Esther, she lost her parents. แต่ว่าพี่น้องหักของพระเจ้าแต่ว่าแนวหนึ่งที่ว่าพระเจ้าบ่ทิ่มนั่นก็คือพระเจ้า But there's one thing that they never left behind, and that was to follow แล้ว God. พี่น้องหักของพระเจ้าติดตามองค์พระผู้เป็นเจ้า They followed God. และมื้อนี้ขน้อยสิเว้าเกี่ยวกับเรื่องหัวใจของแม่ So today I'm going to be talking about the heart of a mother. ว่าเฮ็ดจังได๋พ่อแม่ผู้ที่ว่าเป็นแม่นี่มีความสำคัญหยังแน่ในต่อลูกของพวกเฮา About how important is a mother's heart.
เพราะว่ามิตรพ่อกับแม่หรือว่ามิตรแม่นี่ที่ว่าสามารถช่วยให้ลูกของพวกเขาเดินนำพระเจ้าได้ Because the mother is usually the only person that would bring her family into believing God. แม่เป็นผู้ทำอิฐที่จะสอนเขาเว้าหรือว่าสอนอย่าง The mother is usually the first person to teach their kids to walk and talk. แล้วแม่เป็นผู้ทำอิฐที่ว่าเวลาเจ็บเป็นแล้วแล่นไปหาลูกแทนที่สิแม่นเป็นพ่อ The mother is always the first person to go after the kids when they're hurt. Usually it's the father, but it's not. แต่พี่น้องนางของพระเจ้าส่วนหลายแม่นี่สิรู้สึกแบบที่ว่าเวลาลูกมีปัญหาแม่สิรู้สึกทันทีเลย When our kids have problems, usually the mothers are the first people to come and comfort their kids. แต่พี่น้องทางของพระเจ้าพี่น้องที่เป็นแม่พี่น้องมีความสำคัญหลาย Mothers are really important in this life. แต่ในพระคัมภีร์รูดนี่ก็ได้อยากสิบอกชีวิตของนางไนโอมี I'm going to be talking about Naomi. แล้วในชีวิตของเราเรามีลูกชายอยู่2คน Naomi had two kids, males. แล้วพี่น้องทางของพระเจ้าสั้นแล้วลูกชาย2คนนี่แบบที่ว่าเป็นคนที่ว่าเล่าเลี้ยงขึ้นมากับมือเลย She raised them up with her own hands. แล้วพี่น้องทางของพระเจ้าแต่ว่าเหตุการณ์ที่บ่คาดฝันได้เกิดขึ้นในแบบที่ว่าในระยะที่ว่าชีวิตที่ว่าเราใส่ในเวลานั้น But there was something that happened in her life that she didn't think that was ever going to happen. นั่นก็คือแบบที่ว่ามันบ่มีข้าวบ่มีน้ำในหม่องที่ว่าเราอยู่หันเราจำเป็นต้องได้ย้ายไปอยู่ประเทศอื่น So there was no food or any type of lifeline in that area, so she had to move. แต่ว่าถึงแม้ว่าสิย้ายไปหม่องอื่นก็แล้วแต่มีอย่างหนึ่งที่เราบ่เคยถิ่มนั่นก็คือพระผู้เป็นเจ้า And whether she had to move, she still did not leave God behind. และพี่น้องทางพระเจ้าเล่าแบบที่ว่าฮักพระเจ้าของเราหลายแล้วเราสอนลูกชายของเราทั้งสองนี้ให้รู้จักกับองค์พระผู้เป็นเจ้า She loved God so much that she taught her kids about God. และในพระคัมภีร์บอกว่าผัวของเราได้จากไป It says in the Bible that her husband had left. แต่ว่าหลังจากนั้นอยู่กับลูกชาย2คนเท่านั้น So she has lived with her son for all her life. และพี่น้องทางของพระเจ้า10 ปีต่อมาหลังจากผัวตายแล้วลูกก็ตายไป And then 10 years later, after her husband died, her son died. ชีวิตของเราได้พบกับความขมขื่นอย่างมากมาย Her life was full of agony. มีแนวหนึ่งพี่น้องทางของพระเจ้าบ่เคยถิ่มเรา But God never left her. ถึงแม้ว่าผัวของเราสิจากไปก็แล้วแต่ Even her husband left, ถึงแม้ว่าแบบที่ว่าลูกชายของเราทั้งสองสิจากไปก็แล้วแต่ and whether her son had passed away from her, แต่ว่าพี่น้องทางของพระเจ้าได้เลือกลูกไผ่2คนให้อยู่นำเรา but there was two daughter-in-laws that stayed with her. และพี่น้องทางของพระเจ้าก็น้อยจะอ่านสู่พี่น้องฟังในข้อที่6เป็นต้นไปในข้อที่6ถึงที่9นี่ก็น้อยจะอ่านสู่พี่น้องฟังและในนี่เพิ่นบอกว่าสิต่อมานางโนมีได้ยินข่าวว่าพระผู้เป็นเจ้าทรงโปรดประทานข้าวปลาอาหารแก่ชาวเบธเลเฮมแล้วนางพร้อมลูกไผ่ทั้งสองจึงเตรียมตัวออกเดินทางมุ่งหน้าขึ้นสู่เบธเลเฮมราชอาณาจักรยูดาห์ในระหว่างเดินทางนั้นนางนาโอมีได้เว้ากับลูกไผ่ว่าจงพากันกลับคืนเมื่อบ้านพ่อแม่ของเจ้าสาขอให้พระผู้เป็นเจ้าทรงโปรดประทานความผาสุกให้แก่เจ้าเหมือนดังที่พวกเจ้าเคยได้เห็นแก่แม่และแก่ผู้ที่ตายไปแล้วนั่นนอกนี่ขอพระผู้เป็นเจ้าทรงโปรดประทานความสงบสุขเมื่อเวลาพวกเจ้ามีครอบครัวใหม่หลังจากนั้นนางนาโอมีก็กอดจูบสั่งลาลูกไผ่ทั้งสองด้วยความสงสารพวกเขาจึงห้องไห้ด้วยความอาลัย 6-9, it says, when she heard in Moab that the Lord had come to the aid of his people by providing food for them, Naomi and her daughters-in-law prepared to return home from there. With her two daughters-in-laws, she left the place where she had been living and set out on the road that would take them back to the land of Judah. Then Naomi said to her two daughters-in-law, go back, each of you, to your mother's home. May the Lord show kindness to you as you have shown to your dead and to me. May the Lord grant that each of you will find a rest in the home of another husband. Then she kissed them away, and they wept aloud and said to her, we will go back with you to your people. แต่พี่น้องนะของพระเจ้าจากข้อที่6ถึงที่9นี่พวกเขารู้จักว่าทุกๆคำที่ออกจากปากของนางนาโอมีได้บอกว่าขอให้พระเจ้าเพิ่นบอก In verse 6 through 9, the only thing that came out of Naomi's mouth was, please Lord, please Lord. แต่พี่น้องหมายความว่าจะไดชีวิตของเรานี่ประทานให้กับองค์พระผู้เป็นเจ้า So that this means that her life was she has given
her life wholeheartedly to God. แล้วพี่น้องทางของพระเจ้าแล้วเวลาอยู่ในเฮือนหั่นนะเพิ่นบอกว่าจะไดตามที่ว่าลูกไผ่เคยปฏิบัติต่อแม่และก็ต่อผู้ตาย And she told her daughters-in-law that go back home to your mothers. แล้วข้าน้อยอยากให้พี่น้องได้เข้าใจว่าลูกไผ่กับแม่ย่าในส่วนหลายก็เจ้าบ่ค่อยถือกัน Daughters-in-law and usually the mothers-in-law, they don't get along. ส่วนหลายมักแบบที่ว่าสิผิดเถียงกัน They like to argue all the time. และก็เจ้าแบบที่ว่าด้วยนี่แบบที่ว่าผู้เป็นแบบที่ว่าลูกชายจึงต้องได้พาเมียหนีไป So then theไปอยู่เรือนอื่น I didn't mean to look at you. So then the son would have to take the wife and have their own life and family. แล้วพี่น้องทางของพระเจ้าแต่ว่าที่พระเจ้าเห็นทันถูกต้องตามน้ำพระทัยพระเจ้าได้ตัวนั้น But that's what God wants. พอพระเจ้าบอกว่าถ้าเจ้าแต่งงานแล้วเจ้าต้องได้จากพ่อแม่ของเจ้าไปอยู่กับเมียของเจ้า Because God says that once you're married, you need to leave your family and create your own family. แต่ว่าก่อนที่ว่าเขาสิแต่งงานนะตอนที่ว่าพ่อแม่มีสิทธิ์อยู่ในตัวเขาหัน But before you're married, แม่มีโอกาสได้สั่งสอนลูกขนาดเป็นคนดีหรือว่าเป็นคนชั่วได้ the mother has a choice whether to teach their kid bad or wrong. และด้วยเหตุนี้แบบที่ว่าเราสอนลูกของเราดีที่สุดแล้ว But because Naomi taught her son very, very well, ด้วยเหตุนี้เวลาที่ว่าเราถึงแม้ว่าเราสิบ่มีลูกชายของเราอีกต่อไป so now she doesn't have her kids with her, her son, แต่ว่าลูกไผ่ทั้งสองพร้อมที่จะตายและก็อยู่กับเราอีก but her daughters-in-law are willing to stay with the mother and live and die with the mother. หมายความว่าในชีวิตของนางนี่นะเป็นตัวอย่างที่ดีแก่ข้าเจ้า So that Naomi's life is a good example to these daughters-in-law. ถ้าว่าพวกเขาหักลูกของพวกเขาเนี่ยนะ If we love our kid, พวกเขาจำเป็นจะต้องแบบที่ว่าสอนให้ลูกของเขาแบบที่ว่าจะรู้จักกับองค์พระผู้เป็นเจ้า if we love our kid, we need to teach our kids how to love God and how to come to God. พี่น้องเห็นในใบโบลินเทนนี่เนาะหรือว่าใบรายการนี่เนาะ Do you guys see the bulletin? และในนี่มันมี Yes, I have you have the picture my boy My boy. มันเรามีในนี่มันเป็นรูปเป็นรูปที่ว่าข้าเจ้าเห็นด้วยมือแบบที่ว่าเป็นหัวใจว่าซะ In this picture, it shows a heart with feet in it. แล้วพี่น้องทางพระเจ้าและในกลางหันเป็นแบบที่ว่าเป็นตีนของเด็กน้อยคนหนึ่ง It's a picture of a heart, in the middle of the heart has feet, little feet in หมาย it. ความว่าตีนตัวนี้เป็นตีนของลูกของพวกเขาที่ย่างไปในพวกข้างหน้า And those are the feet that we raise to grow up to become whatever in the future. เขาใส่ลูกของพวกเขาย่างไปแบบใดแม่นมันขึ้นกับแม่ก็พอเป็นผู้สอน Whatever we want our kids to be in the future, it depends on how we teach our kids of today. แล้วมันก็เกิดขึ้นก็แบบที่ว่าเขาสิดำรงชีวิตแบบใดเพื่อเป็นตัวอย่างแก่ลูกข And อง it พวก shows เขา us how should we live our life to be an example to our kids. และเวลาที่เขาเว้ากับลูกของเขาอะนะเขาเว้าด้วยใช้คำเว้าแบบใด And when we talk to our kids, how do we talk to our kids? เพราะว่านางนาโอมีนี่แต่ละครั้งที่เราเว้ากับลูกอะนะขอให้องค์พระผู้เป็นเจ้าขอให้องค์พระผู้เป็นเจ้า Because every time Naomi spoke to her daughters-in-law, she always brought up God. พี่น้องมีโอกาสที่ว่าจะสอนลูกของพี่น้อง We have a chance to teach our kids หรือว่าแบบที่ว่าสอนหลานของพี่น้อง or teach our grandchildren. แต่ว่ามีบางคนอาจจะบ่เคยมีโอกาสนั้นเลย But there are people who don't have the opportunity. ก็ได้ฟังนักเทศน์คนหนึงชื่อว่าราวิสเคีย What? มีนักเทศน์คนหนึง Ravizkir? ราวิสเคีย There's one preacher, his name is Ravizkir. แต่เราเว้าเกี่ยวกับแบบที่ว่าเราได้รับหนังสือจากคุณแม่หรือว่าจากกันซิสเตอร์ในแบบที่ว่าในโบสถ์คาทอลิกแห่งหนึ่ง He got a letter from a Catholic church. แล้วได้เว้าเกี่ยวกับเด็กน้อยคนหนึ่ง And it talked about a children, a kid. แล้วมื้อนั้นเด็กน้อยคนนั้นได้ยางมาแล้วก็ถือแบบที่ว่ากระป๋องสีว่าซะมายืนอยู่ต่อหน้าโบสถ์แห่งหนึ่ง And that little kid came up to the church and brought paint with him. แล้วในหม่องที่ว่าเรามาอยู่หันลูกกำพร้าหลายคนไม่เคย There's อยู่ a หัน lot of orphan kids there. แล้วแต่ละคนหันเวลาที่เขามาหันเขาสิมีแนวอื่นที่ว่าเขาถือมาพร้อม And every kid had something different that they brought with them. แต่ว่ายิ่งผู้นี้หรือว่าเด็กน้อยผู้นี้ได้ถือแบบที่ว่ากระป๋องสีมา But this little girl, she brought paint with her. แล้วเราเองก็แบบที่ว่าได้ถูกต้อนรับจากคนที่อยู่ในหัน And she was welcomed by the people in the church. แล้วมียิ่งผู้หนึ่งที่ว่าเห็นเรียกในหันเราพยายามอยากสิรู้จักว่า
ในกระป๋องนั่นเป็นจังกันแท้ And the girl that worked at the church, she wanted to know what was in the can. แต่ว่าแบบที่ว่าเด็กน้อยผู้นั้นเราก็บ่บอกว่าเป็นหยัง But the little girl did not tell that lady what was in there. ทุกครั้งที่เรามีปัญหาเราก็สิเอากระป๋องนั่นมาเนี่ยเราก็สิเว้ากับกระป๋องอันนั้น And every time that little girl had a problem, she would talk to that. แล้วเราก็สิแบบที่ว่าอุ้มกระป๋องของเราอันแบบที่ว่าไปกวงแกงไปแกง She มาอยู่ would bring the can everywhere she went. แต่ว่าหลังจากนั้นมาอยู่ประมาณ 3-4 เดือนแล้ว But 3 to 4 months, เราก็เลยเปิดโอกาสบอกว่าในกระป๋องนั่นเป็นหยัง and she told everyone what was in her can. เราได้หันเป็นเราบอกว่ากระป๋องอันนี้เป็นแม่ของข่อยเราจะนี่ She says that whatever's in this can, it's my mom's dust. แล้วพี่น้องนะของพระเจ้ามันแมนแบบที่ว่าชีวิตของแม่เราถือได้แบบที่ว่าเผาแล้วเขาก็เอากระดูกของเราใส่ในกระป๋องอันนั้น It's the cremation of her mother, her ashes. แล้วเราบอกว่าเมื่อก่อนข่อยสั่งแม่ของข่อยหลาย She says that I hated my mom. แล้วว่าเป็นหยังบ่เลี้ยงบ่ดูข่อยเลย And I was she held a grudge why my mother did not take care of me. แล้วแบบที่ว่าข่อยก็ถูกส่งไปเฮือนนั่นเฮือนนี่ตลอดเราจะนี่ I was always in different orphanages. แล้วข่อยก็แบบที่ว่าอารมณ์ของข่อยก็แบบที่ว่าซุนเซียวจากให้ตลอดเลย And I've always became an angry person. ในที่สุดข่อยก็จะคู่จักว่าแม่ของข่อยเป็นไผคือบ่ทิ่มข่อยคักขนาดเรา So I wanted to know who my mother was. Why did she leave me? แล้วในที่สุดเราก็เลยแบบที่ว่าไปซอกหม่องที่ว่าแม่เราอยู่พบ So she went to go in search of her mom. แล้วมี1 มื้อก่อนที่ว่าแม่ของเราสิตาย There was a day before her mother had passed away. เราได้พบกับแม่ของเรา She met her mother. แม่ของเราได้เป็นโรคเอดส์ Her mother had AIDS. แล้วมื้อต่อมาแม่ของเราก็ตาย And then the next day her mother passed away. แต่ว่าก่อนที่ว่าแม่ของเราสิตายหันแม่ของเราได้บอกว่าแม่ฮักลูกเสมอ But before her mother passed away, her mother says, I love you. แต่ว่าแม่บ่สามารถเลี้ยงดูเจ้าได้ But she couldn't take care of her daughter. นางเด็กน้อยผู้นี้ได้ถูกทิ่มอยู่ที่กองขี้เหงื่ออยู่ในรัฐในเมืองนิวยอร์กหั่น This kid, she was left in a dumpster in New York. แล้วพี่น้องนะของพระเจ้าและ2 มื้อต่อมาตำรวจได้เห็นก็เลยแบบที่เอาเราไปเลี้ยงในสถานที่เลี้ยงเด็กกำพ And ร้า in 2 months from where she was, the police took her in to the homes and orphanages. และในเมื่อว่าชายนักเทศน์คนนั้นได้รับหนังสือและก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับนี้เราก็เลยมาอ่านสู่ลูกของเราฟัง And this man read about the story and read it to his kids. แล้วเราบอกว่าชีวิตนี้สำคัญหลาย He says that this life is important. แล้วพี่น้องนะของพระเจ้าพวกเขาอาจจะมีลูกมีหลานของพวกเขาที่บ่มีโอกาสได้แบบที่ We ว่าเลี้ย might งลูกเลย have kids and children. เราขน้อยมีแบบที่ว่าอยากให้พี่น้องได้ฟังที่ว่าเราเวลาที่เราอ่านหัน I want you guys to listen to the audio that I will be sharing with you. You got it? Yeah. Yeah. เปิด ตัวนี้เป็นคำที่ว่าเราอ่าน This is the story that Are you done? he was reading. Yeah, no, just there. Just right there. Just tap. Sir, at the Alliance Theological Bye-bye. Seminary in Nyack, New York. I was Can you doing turn it on? teaching courses in Christian apologetics and so on. And one of the things that I insisted my students do was go once a week with me. We would head off into the inner city in New York. And along that Minnesota strip, we'd never go alone. We'd go in 2s or 3s. We would go and talk to some of those whose lives had been devastated by various lifestyles, and we got involved in the youth ministry there. So I have kept in touch with that ministry, and not too long ago, the woman who runs that home, Covenant House, sent this letter around Christmas time. I read it to you. Listen to it carefully, please. She says, you're going to have trouble believing this letter. I mean, what I'm about to tell you is so strange and incredible, you'll never forget it. But please understand that every word of this story is true. I'm really praying you'll take a few minutes to read it. Thank you. She came to our front door Tuesday morning dressed in dirty rags, holding a little aluminum paint can in her arms. From the second she stepped inside our shelter, she mystified us. Whatever she did, wherever she went, the paint can never left her hands. When Kathy sat in the crisis shelter, the can sat in her arms. She took the can with her to the cafeteria that first morning she ate, and to bed with her that first night she slept. When she stepped into the shower, the can was only a few feet away. When the tiny homeless girl dressed, the can rested alongside her. I'm sorry this is mine, she told our counselors whenever we asked her about it. This can belongs to me. Do you want to tell me what it is, Kathy? I'd ask. No, not today, she said, not today.
When Kathy was sad or angry or hurt, which happened a lot, she took her paint can to a quiet dorm room on the 3rd floor. Many times on Tuesday and Wednesday and Thursday, I'd pass by her room and watch her rock gently back and forth the can in her arms. Sometimes she'd talk to the paint can in low whispers. I've been around troubled kids all my life. Over 41,000 homeless kids will come to our shelters this year. I'm used to seeing them carry stuffed animals. Some of the roughest, toughest kids at Covenant House have a stuffed animal. Every kid has something, needs something to hold. But a paint can? I could feel alarm bells ringing in my head. Early this morning, I decided to accidentally run into her again. Would you like to join me for breakfast, Kathy? I said, oh, that would be great, sister, she said. For a few minutes, we ate, sat in a corner of our cafeteria, talking quietly over the din of 150 ravenous homeless kids. Then I took a deep breath and plunged into it. All right, Kathy, that's a nice can. What's in it? For a long time, she didn't answer. She rocked back and forth, her hair swaying across her shoulders. Then she looked over at me with tears in her eyes and said, it's my mother. What do you mean it's your mother? It's my mother's ashes, she said. I went and got them from the funeral home. See, I even asked them to put a label right there on the side. It has her name on it. Kathy held the can up before my eyes. A little label on the side chronicled all that remained of her mother. Date of birth, date of death, name. That was it. Then Kathy pulled the can close and hugged it. I never really knew my mother, sister, Kathy told me. I mean, she threw me in the garbage 2 days after I was born. We checked Kathy's story. Sure enough, the year Kathy was born, the New York papers ran a story saying that the police had found a little infant girl in a dumpster. And yes, it was 2 days after Kathy was born. I've ended up living in a lot of foster homes. Mad at my mother, Kathy said. But then I decided I was going to try to find her. I got lucky, sister. Someone knew where she was living. I went to her house. She wasn't there. She said my mother was in the hospital. She had AIDS and she was dying. I went to the hospital and I got to meet her the day before she died. My mother told me she loved me, sister. She told me she really loved me. We double-checked Kathy's story. Every word was true. I reached out and hugged Kathy, and she cried in my arms for a long time. It was tough getting my arms around her because she just wouldn't put the paint can down. But she didn't seem to mind. I know I didn't. I saw Kathy again a couple hours ago eating dinner in our cafeteria. She made a point to come up and say hi. I made a point to give her an extra hug. I felt like crying tonight. I can't seem to stop feeling this way. I guess this story, this whole horrible, sad, unreal mess has gotten to me tonight. I guess that's why I just had to write you this letter. When I read something like that, as I พี่น้องของพระเจ้าพี่น้องมีโอกาสที่ว่าใกล้ชิดกับลูกของพี่น้องหลายกว่าหมู่ที่สุด We have a chance to be close to our children. พี่น้องมีโอกาสได้สอนเขา We have a chance to teach our children. อย่าเปิดโอกาสให้มารสอนเขา Don't give the devil the opportunity to teach your children. เพราะอันนั้นเป็นลูกของพี่น้องเอง Because that's our kid. แล้วอันนั้นเป็นแบบที่ว่าพระพรที่พระเจ้าให้กับพี่น้อง And it's a blessing that God has given to you. สิยากกว่าไหนก็แล้วแต่ให้พี่น้องเป็นผู้เลี้ยงเขา It doesn't matter how hard your life is, teach them. แต่ว่าให้สอนเขาไปในทางขององค์พระผู้เป็นเจ้า But teach them in the way of God. เพื่อว่าพระเจ้าจะได้อวยพรพี่น้องและจะได้อวยพรแก่ลูกของพี่ So น้อง that ด้วย God can bless you in your life and bless your children. เล็กน้อยคนนี้บ่มีโอกาสได้แบบที่ว่าเห็นหน้าพ่อเลย This daughter, she was not able to be with her mother, หน้าพ่อ see her father. แต่ว่ามีโอกาสเพียงแต่มื้อเดียวได้เห็นหน้าแม่ But there's this one day where she met her mother. แต่มีแนวหนึงที่ว่าแม่บอกเราที่ว่าเราบ่เคยแบบที่ว่าลืมนั่นก็คือข่อยฮักเจ้าลูก But เลย there's one thing that her mother says, and that was, I love you. พี่น้องฮักของพระเจ้าพี่น้องฮักลูกของพี่น้อง We love our children. ให้พี่น้องสอนเขาเจ้าในทางที่ดี Let us teach them in the right way. พอเวลาที่ว่าถึงแม้ว่าลูกชายของเขาสิลูกชายหรือว่าลูกสาวของเขาสิตายไปแล้วก็แล้วแต่ Whether if our son and or daughter is dead, แต่ว่าผู้ที่ว่าเขาแต่งงานหันก็สิยังฮักเขาและฮักเขาและก็นับถือเหมือนแม่แท้ๆอีก but the people that our daughters or son has married, they're the people who are going to respect you and love you. มื้อนี้ลูกไผ่พี่น้องหรือว่าลูกเขยของพี่น้องฮักพี่น้องอยู่บ่ Today, do your daughters-in-law or your son-in-law, do they love you? พี่น้องนะของพระเจ้านั่นเป็นคำถามหนึ่งที่ข้าน้อยอยากถามพี่น้อง And that's a question that I want to ask you. เพราะว่าถ้าว่าข้าเจ้าสั่งพี่น้องหันมาเพราะว่าเขาสอนลูกของเขาบ่ค่อยดี Because if they hate you, that means you didn't do a good job teaching your son right. พี่น้องฮักของพระเจ้าฮักพี่น้องหลาย God loves you. แล้วพระเจ้าฮักนางนาโอมีนี่หลาย And God loves Naomi. ถึงแม้ว่าลูกชายของเราสิจากไปก็แล้วแต่ Her son, even though her son was dead,
ถึงแม้ว่าผัวของเราสิจากไปก็แล้วแต่ or her father is dead, แต่ว่านาง I ลู mean, ก her husband is dead, แต่ว่านางลูกนี่บ่เคยถิ่มเราเลย but Ruth never left Naomi เพราะว่านางลูกหักเราเหลือเกิน because Ruth loved her mother-in-law เพราะว่าเราเห็นว่าแม่ผู้นี้เป็นพระพรของเราเป็นผู้ที่ว่าพระเจ้าทรงมาให้เรา because she knew that her mother-in-law was a blessing to her. ด้วยเหตุนี้คนในบ้านทั้งหลายในบทที่4ก็ได้จะอ่านสู่พี่น้องฟังในบทที่4ข้อที่ 13เป็นต้นไปเพิ่นบอกว่าสิโอเบดก็เอานางลูกมาเป็นเมียสมสู่อยู่ร่วมกันเพราะพระเจ้าทรงโปรดให้นางตั้งครรภ์และมีลูกชายคนหนึ่งยิงทั้งหลายในเมืองเบธเลเฮมเว้ากับนางนาโอมีว่าจงขอบพระคุณพระผู้เป็นเจ้าเถิดพระองค์ทรงโปรดให้เจ้ามีหลานหลายผู้จะบัวระบัดรักษาเจ้าขอให้เด็กน้อยผู้นี้มีชื่อเสียงโด่งดังในอาณาจักรและเป็นกำลังใจและเป็นผู้คุ้มครองรักษาเจ้าในเวลาเจ้าเฒ่าแก่ลูกไผ่ผู้เป็นแม่ของเด็กผู้นี้หักเจ้าหลายนางสามารถบริบัติเจ้าได้ดีกว่าลูกชายถึง7 คนพี่น้องนาของพระเจ้าพระเจ้าบอกว่าถ้าจะมีลูกชาย7 คนนะความดีและความหักที่ว่านางลูดมีต่อผู้หญิงผู้นี้เนี่ยก็คือบ่สามารถสู่ผู้นี้ได้เลยเพราะว่าเราหักนางนาโอมีหลาย Ruth loved Naomi เหตุผลที่เราหักนั่นคือนางโอมีสอนให้ลูกชายของเราให้หักเมียของเรา and the reason why Ruth loved her mother-in-law was because her husband taught her how to love her mother-in-law. พี่น้องนะของพระเจ้าชีวิตของพี่น้องมีชีวิตเดียว We have only one life. ให้พวกเขาให้เป็นแม่ Let us be a mother ที่ว่าพระเจ้าบอกว่าเขาภาคภูมิใจหลายในชีวิตของเจ้า where God will say one day that I am proud of the way you lived your life. พี่น้องนะของพระเจ้าพวกเขาเป็นผู้ที่ว่ารู้จักพระธรรมของพระเจ้าแล้ว We know the words of God, แต่ถ้าเขาหักบ่ได้สอนบ่ตั้งใจสอนลูกของเขาอะนะ but if we don't teach our children, พระเจ้าสิมีความเสียใจในการกระทำของพวกเขาหลาย God won't be satisfied with that. เพราะพระเจ้าบอกว่าอันนั้นเป็นหน้าที่ของเจ้า Because God says that's your responsibility, นั่นก็คือสอนลูกให้หักองค์พระผู้เป็นเจ้า and your responsibility is to love your kid and nurture your kid. และพี่น้องนะของพระเจ้าน้อยขอบใจพี่น้องที่เป็นแม่และพี่น้องที่ได้เฮ็ดเวียกหลายที่ว่าในการเลี้ยงดู I want to thank all the mothers that raise their kids and have their kids and No. whatnot. พี่น้องนะครับของพระเจ้าแม่หลายคนก็มีปัญหาเพราะว่าลูกเลือกทางผิด And there are a lot of mothers who are suffering because their kids has chosen the wrong way. และพี่น้องนะครับของพระเจ้าผู้ที่ว่าหัวใจแตกสลายนี่เป็นแม่ The person who has the broken heart is the mother. พอนี่นั่งเถื่อนอนรับสบาย Sometimes the father, they just sleep in and they don't really care what's going on in the family. แต่ว่าผู้เป็นแม่นี่คันบ่เห็นลูกมาเฮือนนี่นอนบ่รับ But a mother, when their kids don't come home, they can't even sleep เพราะว่าพระเจ้าหักลูกของพระเจ้าหลาย because they love their kids more than you can say the father. ด้วยเหตุนี้คือเราอยากให้พี่น้องบอกว่าถ้าว่าเฮาหักหลายไปนั้นให้เฮาสอนเขาให้หักองค์พระผู้เป็นเจ้า So if we love our kids that much, we need to teach our kids the way to God เพื่อว่าพวกเขาสิได้ไว้วางใจพระเจ้าบอกว่าพระเจ้าสิอวยพรแก่เขาหั่น so that God can give you blessings to you and your family and your kids and so on. สิ่งที่ขน้อยเว้ามานี่บ่ได้ครึ่งหนึงของจิตใจของพี่น้อง The things that I said is not half of what you guys have done เพราะว่าขน้อยบ่สามารถเป็นแม่ได้ because I can't be a mother. และขน้อยก็บ่ได้แต่งงานอีกบ่รู้จักว่าชีวิตครอบครัวแบบใด So I've never been married, so I don't know how to live a life in a family. แต่มีแนวหนึงที่ขน้อยอยากบอกพี่น้อง But there's one thing that I want to teach you today นั่นก็คือถ้าพี่น้องบ่สอนตามพระคัมภีร์นี่พี่น้องก็สิมีปัญหาในครอบครัว is ของพี่น้อง if you don't teach your children or grandchildren the way to God, you guys are going to have so many problems in the future. ด้วยเหตุนี้ให้พวกเขาฮักพระเจ้าแล้วครับพวกเขาสอนเขาในทางที่ดีเถอะ So that way, as of now, we need to teach our children the way to God. เมื่อเขาจากเขาไปแล้ว Because when we leave this earth, เขายิ่งสิสามารถฮักองค์พระเจ้าและฮักผู้อื่นได้ they are still able to live with God and be with God. จือได้ที่ทราย3 คน Do you guys still remember the 3 people? เขาบอกว่าจะได้ถึงสิขาสิตายไปได้ก็แล้วแต่ขน้อยกับสิเสือองค์พระผู้เป็น They เจ้า said, whether I die or whether I live on this earth, Dude. I will be with God. จือได้ที่นางเอสเตอร์ Do you guys still remember Esther? ถึงพ่อแม่ของเราสิตายไปจากเราก็แล้วแต่ Even if her parents were dead, แต่เราบอกว่าจะได้เข้ากับสิอยู่น้ำองค์พระผู้เป็นเจ้า she says that I will be with God.
คนที่ว่าเลือกติดตามองค์พระผู้เป็นเจ้านี่พระเจ้าบ่เคยปาถิ่มคนเหล่านั้น And the people that choose to live with God, God will never leave you. แต่พี่น้องทางของพระเจ้าสามารถสร้างพวกเขาได้พระเจ้าก็สามารถซอยลูกหลานของพวกเขาได้ God can help us, and God can help us through anything that's possible. เสพี่น้องของใจฐาน Let เนาะ us pray. ข้าแต่เจ้าขอบคุณเจ้าทรงน้อยขอบคุณเจ้าทรงพระเจ้าองค์ยิ่งใหญ่พระเจ้าค่ะพระคุณน้อยขอสรรเสริญและขอบคุณสำหรับนางในอุมีพระเจ้าชีวิตของเราถูกกำเค็ญแต่ถึงกระนั้นพระเจ้าบอกว่าชีวิตของเรามีองค์พระผู้เป็นเจ้าและพระเจ้าพร้อมที่จะอวยพรแก่เราขอบคุณในสรรเสริญพระเจ้าอ้อนวอนฐานเพื่อแม่ทุกๆคนในคริสตจักรแห่งนี้สิมาโบสถ์หรือบ่มาโบสถ์ก็แล้วแต่ขอให้แต่ละคนจงได้เป็นแม่ที่ดีและก็เป็นตัวอย่างที่ดีแก่ลูกและถึงพระเจ้าค่ะให้ข้าเจ้าเป็นครูที่ว่าลูกเบิ่งแล้วภาคภูมิใจหลายในแม่ตัวนี้อย่าให้ข้าเจ้าเป็นครูที่ว่ารังเกียจแม่ย้อนการกระทำของแม่ในทางที่บ่ดีด้วยเถิดพระเจ้าค่ะพระเจ้าสำหรับพวกน้อยที่เชื่อองค์พระผู้เป็นเจ้าแล้วแต่ว่ามีแม่ที่ว่าบ่เชื่อบางครั้งพวกเพิ่นก็เฮ็ดผิดเฮ็ดบาปก็ให้พวกเจ้าให้พวกน้อยนี่ฮักพวกเพิ่นผู้เป็นแม่นั่นหลายขึ้นพวกเก่าได้เถิดอย่าให้พวกน้อยได้เป็นผู้เกลียดชังพวกเพิ่นเลยพระเจ้าค่ะสำหรับพี่น้องที่มีลูกมีหลานแล้วก็มีโอกาสได้สอนลูกสอนหลานน้อยถือว่าเป็นพระพรและก็ขอบคุณพระเจ้าที่เปิดโอกาสให้แก่พ่อแม่มีโอกาสได้สอนลูกสอนหลานนั้นขอบคุณในสรรเสริญเจ้าขอมอบที่จักแห่งนี้เป็นให้องค์พระผู้เป็นเจ้าเป็นผู้ดูแลด้วยมอบไปในพระนามสุดของมายิสเจ้าเอเมนขอบใจหลายพี่น้องเชิญผลนำรายการเนาะไปแดง